สวัสดีค่ะก็กลับมาเพจเค้กหม้อแกงอีกแล้วนะคะวันนี้เทรนด์สุขภาพมาแรงใกล้เทศกาลตรุษจีนแล้ววันนี้แอดมินนะคะเอาขนมเข่งสูตรข้าวไรซ์เบอรี่น้ำตาลนะคะดอกมะพร้าวมาฝากกันนะคะซึ่งเป็นขนมสุขภาพที่อร่อยมากๆนะคะที่สำคัญนุ่มข้ามคืนค่ะแต่ก่อนไปดูก็อย่าลืมกดติดตามเพจเราด้วยนะคะค่ะเรามาเริ่มขั้นตอนแรกกันเลยนะคะเราจะใช้ใบตองนะคะมาตัดเป็นกลมๆลักษณะอย่างนี้เลยนะคะเสร็จแล้วเราจะจีบนะคะโดยจีบแรกเราจะจับด้านหนึ่งก่อนและจีบอีกด้านหนึ่งนะคะเป็นฝั่งตรงข้ามนะคะทำให้ครบทั้ง4ด้านค่ะโดยจับตรงกันข้ามกันนั่นเองค่ะเราพักส่วนนี้ไว้นะคะทีนี้เรามาเตรียมในส่วนของน้ำตาลกันค่ะเราจะใช้น้ำตาลดอกมะพร้าวนะคะตามด้วยน้ำนะคะเคี่ยวทุกอย่างให้เป็นเนื้อเดียวกันนะคะให้ขึ้นเป็นน้ำอย่างนี้เลยนะคะนี่นะคะเคี่ยวไปตลอดเวลาเลยนะคะน้ำตาลดอกมะพร้าวก็จะละลายเข้ากับน้ำนะคะเคี่ยวให้เข้มข้นหน่อยหนึ่งนะคะหยุดไว้ค่ะมาทำขั้นตอนต่อไปค่ะเราจะใช้แป้งข้าวเหนียวกันนะคะตามด้วยแป้งเท้าใหญ่ม่อมค่ะและตามด้วยแป้งข้าวไรซ์เบอรี่ค่ะซึ่งเป็นเมนูสุขภาพเลยค่ะหลังจากนั้นนะคะเราจะใช้น้ำมะพร้าวนะคะมาผสมนะคะแล้วก็นวดค่ะนวดจนนะคะน้ำมะพร้าวนั้นซึมเข้าไปในตัวแป้งเลยนะคะมันจะได้ความนิ่มมากๆเลยนะคะเราเช็คว่าเราได้นะคะจนเป็นเนื้อเนียนในลักษณะอย่างนี้นะคะเช็คดูนะคะเราจะเห็นนะคะถึงความนิ่มนะคะเราหยิบมาอันนึงมาดูนะคะเห็นไหมคะน้ำมะพร้าวได้ดูดเข้าไปในตัวแป้งแล้วนะคะหลังจากนั้นค่ะเรามาทำขั้นตอนต่อไปกันเลยค่ะเราจะใช้น้ำตาลนะคะที่เราเคี่ยวไว้นะคะค่อยๆทยอยเทลงไปเลยนะคะใช้ไม้พายคนนะคะตลอดเวลาค่ะคนเลยนะคะใช้มือนะคะดูนะคะเช็คว่าส่วนไหนที่ยังมีผงแป้งอยู่นะคะเราพยายามบี้ให้หมดนะคะหรือใครจะกรองก็ได้นะคะในขั้นตอนนี้นะคะหลังจากนั้นค่ะเราจะใช้นะคะมะพร้าวลงไปเลยค่ะนี่นะคะแป้งไว้นะคะประมาณ30นาทีค่ะเราไปตั้งไฟกันนะคะรอจนน้ำเดือดค่ะหลังจากนั้นเราเอากระทงที่เตรียมไว้นะคะทาในส่วนของน้ำมันนะคะเราจะใช้น้ำมันมะพร้าวหรือน้ำมันพืชก็ได้นะคะทาให้ทั่วกระทงค่ะหลังจากนั้นค่อยๆหยอดลงไปเลยค่ะพยายามหยอดให้นะคะประมาณเศษ3/4ของกระทงนะคะหรือเกือบเต็มเลยหลังจากนั้นเอาไปนึ่งนะคะด้วยไฟแรงค่ะ30นาทีค่ะนี่30นาทีเราจะได้แล้วนะคะสำหรับขนมเข่งนะคะข้าวไรซ์เบอรี่บอกเลยว่าหอมอร่อยนะคะและที่สำคัญนะคะดีต่อสุขภาพนะคะลองไปทำกันดูค่ะเป็นเมนูไอเดียอีกเมนูหนึ่งนะคะสามารถทำขายได้ในเทศกาลตรุษจีนนะคะใครทำแล้วขายดีอย่างไรมาเม้นบอกแอดมินกันบ้างนะคะเดี๋ยวแอดมินคลิปหน้าๆนะคะก็จะมีขนมไอเดียต่างๆไว้สำหรับทำขายมาแชร์ต่อกันอีกค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดี